แล้วหลายพื้นที่ก็ยังมีลมกระโชกแรงด้วยนะครับแล้วร้อนแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟกันด้วยมันจะตามมาเสมอเลยใช่อย่างที่ประจวบคีรีขันธ์ครับมีเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานแล้วโรงงานนั้นเป็นโรงงานใยมะพร้าวมันเป็นเชื้ออย่างดีเลยนะครับความเสียหายมูลค่ากว่า100ล้านบาทนะครับสาเหตุก็เป็นเพราะว่าไอ้ตัวใยมะพร้าวเล็กๆนี่แหละที่มันกลายเป็นว่ามันไปขัดกับเครื่องแล้วเกิดประกายไฟปรากฏทีนี้มันลามทั้งโรงงานเลยครับคุณผู้ชมนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับนี่โอ้โหนี่นะฮะเป็นสภาพที่เจ้าหน้าที่เขาไปดับไฟที่โรงงานตั้งอยู่ที่บ้านเขาปอหมู่ที่7ตำบลอ่างทองอำเภอทับสะแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะฮะใยมะพร้าวเป็นกองพเนินเนี่ยนะครับไฟลุกไหม้ควันฟุ้งอยู่เลยนะฮะตอนนั้นตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาร่วมกับทางเทศบาลอบต.นำรถดับเพลิงของเทศบาลและอบต.ในพื้นที่อำเภอทับสะแกแล้วก็อำเภอบางสะพานระดมไประงับเหตุไฟไหม้นะครับที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นโรงงานใยมะพร้าวเปลือกมะพร้าวเนี่ยกองใหญ่เลยนะฮะประมาณ20ไร่นะครับแล้วก็มีเครื่องจักรหลายตัวเพลิงกำลังลุกไหม้เลยนี่คือสภาพของภายในโรงงานนะฮะคนงานเขาก็ใช้รถตักขนาดใหญ่เร่งแยกออกมานำออกมาเพราะอะไรเพราะว่าไม่ต้องการให้ไฟลุกลามไปใหญ่กลัวว่ามีลมกระโชกแรงเข้ามาด้วยเพลิงก็ยิ่งคุมยากไปด้วยเปลือกมะพร้าวก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีด้วยลุกลามเข้าไปภายในโกดังซึ่งโกดังก็มีเครื่องจักรอยู่หลายตัวด้วยกันนะฮะเจ้าหน้าที่เขาก็ระดมรถน้ำเข้ามาฉีดนับ10คันแต่รถดับเพลิงก็อยู่ห่างไกลจากจุดเกิดเหตุก็เลยยากแก่การดับไฟครับสอบถามเบื้องต้นก็ทราบมาว่าโรงงานนี้เป็นของห้างหุ้นส่วนจำกัดหจก.กวางไทย3รุ่งนะคะก็มีเจ้าของเป็นชาวไต้หวันนะคะแล้วก็คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยรถไถไปดันขี้ใยมะพร้าวเข้าไปในใส่ในเครื่องแต่ว่ามันไปพันแล้วก็ไปติดมอเตอร์ก็เลยมีประกายไฟลุกไหม้คือก็ไม่สามารถที่จะคุมประกายไฟได้แล้วอากาศวันนี้มันร้อนจัดมากๆค่ะลมกระโชกแรงด้วยมันก็เลยทำให้ไฟเนี่ยโหมกระหน่ำความเสียหายเบื้องต้นนะคะเขาบอกว่าเครื่องตีใยมะพร้าว2ตัวพังนะคะแล้วก็เครื่องอัดใยมะพร้าวจำนวน4เครื่องตัวโรงงานอุปกรณ์ต่างๆได้รับความเสียหายรวมๆแล้วไม่ต่ำกว่า100ล้านบาทเลยนะคะเรียกได้ว่าคือมันเป็นเชื้ออย่างดีเลยนะคะก็โอ้เดี๋ยวดูภาพแล้วก็ค่อนข้างน่ากลัวนะคะแต่ว่าสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วนะคะแต่ว่าความเสียหายบานปลายเลยนะคะอากาศร้อนแบบนี้ระมัดระวังเรื่องของฟืนไฟกันด้วยนะฮะคุณผู้ชมผู้ฟังยังคง